นี่ทุกคนโดยเฉพาะชาวแฟนๆนะฮะ Stranger Things มาทางนี้เลยรู้ยังว่าเขากำลังจะมีเวอร์ชั่นละครเวทีที่นิวยอร์กครับใช่แล้ววันนี้นะฮะไปด้วยกันนะก็จะพาไปดูบรรยากาศนะฮะรอบพรีวิววันสุดท้ายก่อนที่เขาเนี่ยจะ Grand Opening กับ Stranger Things นะฮะรวมถึงบรรยากาศของการดู Broadway นะฮะกิจกรรมที่คนทั่วโลกเนี่ยหมายมั่นจะมาทำสักครั้งหนึ่งให้ได้เลยในชีวิตนะจะเป็นยังไงไปด้วยกันครับไปด้วยกันนะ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  Let's go together ไปด้วยกันนะกับฉันทำอะไรก็ทำด้วยกันจับมือเดินตามความฝันมีเธอมีฉันไปด้วยกันนะ Let's take a trip to the moon เพิ่มความหวานให้ทวีคูณ Oh let's go togetherสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ Times Square เรียบร้อยแล้วนะฮะและนี่แหละครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ EP นี้ของเรานะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยจะพาทุกคนนะฮะมาดูบรรยากาศของการชม Broadway นะฮะซึ่งนอกจากที่แบบเวลาที่เรามานิวยอร์กเนี่ยเราจะต้องมาที่นี่ใช่ไหม Times Square อย่างที่เห็นนี่ที่นี่เนี่ยคือจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นแล้วแบบมีละครดีๆหลายเรื่องมากๆนะครับผมและที่เราอยู่กันตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นถนน Broadway ใช่ไหมเป็นถนนที่อยู่ใจกลางกับ Times Square ตรงนี้เลยนะฮะแล้วเราจะเห็นป้ายไฟต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยนอกจากจะเป็นโฆษณาเป็นคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามที่ขึ้นแล้วนะครับผมมันจะมีโฆษณาของละคร Broadway อยู่เยอะมากๆเลยนะฮะอย่างเช่นเนี่ยข้างหลังตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็น Romeo Juliet นะครับมี The Grease Gatsby อันนี้มาใหม่เลยนะมีอันนั้นด้วยนะฮะซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าคือเรื่องอะไรนะครับผมนั่นแหละเราก็จะพามาดูบรรยากาศของการไปดูละครบรอดเวย์นะครับและแน่นอนฮะเป้าหมายหลักๆของเราคือว่าเราจะมาดูละครเวทีเรื่องใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่า Netflix แล้วก็ทีมงานเนี่ยได้รวบรวมกันทำขึ้นมากับ Stranger Things The Musical หลายๆคนเป็นแฟนจาก Netflix แล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นอีกอันหนึ่งนะฮะอีกเรื่องราวหนึ่งขยายออกมาจากซีรีส์ใน Netflix เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเราจะต้องไปซื้อบัตรยังไงมาดูละครเวทีแบบงงมากเลยนะฮะมาให้ถึง Times Square ก่อนอย่างแรกนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะก็คือว่านี่ข้างหลังนี่นะครับจะมีชื่อว่า TKTS ตรงนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นบูธขายตั๋วนะครับสำหรับละครบรอดเวย์บางเรื่องนะซึ่งความพิเศษคือว่าเขาจะมีการลดราคาที่ถูกลงแล้วก็ได้ที่นั่งที่ดีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแรกเลยลองเช็คในเว็บไซต์ของ TKTS ก่อนแต่ว่าซื้อผ่านเว็บไซต์ไม่ได้นะคุณจะต้องมาซื้อที่หน้าบูธตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมีคนมาต่อแถวอย่างเช่นจากราคาบัตร200ก็อาจจะเหลือ100หรือแบบเหลือ120ลดแบบ30 50 70% แล้วแต่เรื่องแล้วแต่วันนะครับจะมีชิคาโก้นะครับกับซิกนะฮะเวลาทุ่มหนึ่งเห็นไหมว่ามันจะลด 40-50% นะครับนี่เห็นไหมแล้วราคาก็จะเริ่มต้นที่94หรือว่า70ขึ้นไปนะฮะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมี Off Broadway ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่มันเล็กกว่านะครับแต่ว่าก็น่าดูเหมือนกันนะอย่างเช่นเรื่องเนี่ย Drag the Musical มี Drunken Shakespeare นะฮะก็จะมีหลายๆเรื่องซึ่งเขาก็จะประกาศราคาไว้ตรงนี้ว่าลด 50% นะลด 30% นะอะไรยังไงบ้างนะฮะแต่ว่าอย่างเช่นละครบางเรื่องอย่างเช่น Stranger Things ที่เราจะไปดูเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ใน TKTS นะฮะไม่แน่ในอนาคตอาจจะอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้นเราเลยต้องไปจองในเว็บไซต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ไปดูว่าผมเนี่ยซื้อ Stranger Things มาจากไหนบ้างนะฮะอันนี้เลยเป็นสกรีนเล็กๆจากเว็บไซต์ง่ายๆซื้อตามได้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับผม Stranger Things Broadway นะฮะหรือว่า Search Google เอาได้เลยนะ broadway.strangerthingstates.com นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลือกที่ตั๋วนะฮะมันก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับผมตัวที่มีเหลืออยู่ตอนนี้นะครับไม่ได้จองล่วงหน้านะก็จะเหลือประมาณนี้นะฮะมันก็จะมีสีต่างๆสีม่วงก็จะแพงที่สุดนะครับผมเขียวแดงเขาแนะนำว่าให้เป็นแมสซานินตรงกลางนี่ดีกว่านะครับผมนี่ข้างหลังตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันจะได้เห็นภาพกว้างของเวทีนะจากประสบการณ์ผมเองผมก็รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะดีกว่าหน้าสุดนะครับผมเพราะว่าเคยนั่งทั้ง2ที่แล้วนะนี่กดเข้าไปแล้วก็เลือกบัตรได้เลยนะฮะ Standard Ticket Mezzanine นี่จ่ายเป็น Apple Pay ก็ได้นะครับผมแค่นี้ก็ได้บัตรเลยง่ายมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงละครต่างๆก่อนที่จะไปถึงโรงละครที่เราจะต้องไปดู Stranger Things นะครับผมบริเวณตรงนี้มันก็จะมีโรงละครหลายๆโรงเลยนะฮะซึ่งมันก็จะล้อมรอบไปด้วย
ละครเวทีหลายเรื่องมาก อย่างล่าสุดที่ไปดูมูแรงรูสนะครับก็จะอยู่แถวๆนี้เดินไปอีก1อเวนิวนะฮะไม่ไกลนะแต่ของเราเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่จะเห็นป้ายไกลๆตรงนั้นนะฮะก็เป็น The Lion King นะอันนี้ก็น่าดูนะแสดงมาแบบยาวนานมากๆเห็นป้ายเหลืองๆตรงนั้นไหมโรงละครเราอยู่ตรงนี้แล้ว Stranger Things นะฮะนี่คือตอนแรกผมกะว่าจะพาไปดูโรงละครอื่นๆก่อนที่จะไปที่โรงละครของเรานะครับผมแต่ว่ามันดันถึงโรงละครเราก่อนนะโรงละครของเราอยู่ตรงนู้นนะฮะ Marquis Theater ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีอีกเรื่องนึงฉายอยู่เป็นธีมสีม่วงนะฮะอยู่ตรงข้ามกันเลยนี่มิเชลวิลเลียมนะฮะเป็นคนแสดงนี่ฮะเรื่องนี้ Death Become Her อันนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะซึ่งในซอยเดียวกันน่ะเรื่องนั้นคือดังมากนะฮามิลตันเนี่ยน่าดูมากครับก็อยู่บริเวณตรงนี้เหมือนกันก็เรียกได้ว่าในซอยเดียวเนี่ยนะฮะมีแบบ3โรงละครอยู่ตรงนี้เลยเหมือนจะมีตรงนู้นด้วยเป็นออฟบอร์ดเวย์เล็กๆนะครับแบบเป็น4แล้วอ่ะโอ้โหแสดงว่าแบบเป็นการรวมกันมากเลยนี่อีกโรงหรือเปล่าเนี่ยแต่ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นมูแรงรูสนะครับซึ่งผมไปดูมาแล้วนะหลายเรื่องมากนะฮะนี่นะครับที่เราเห็นป้ายโฆษณามูแรงรูสเมื่อกี้นี้นะครับผมอยู่ถนนก่อนหน้าที่จะถึงโรงละครนั้นนะฮะกับมูแรงรูสนะฮะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำนะนี่ฮะเป็นบริเวณด้านหน้าโรงละครมูแรงรูสนะซอยถัดจากที่เราไปดูละครเมื่อกี้นี้มันก็จะมีโรงละครมูแรงรูสใช่ไหมอย่างที่เราเห็นป้ายโฆษณานะครับอันนี้โรงจริงเขาจะอยู่ตรงนี้ถนน45ถนนที่เราไปเมื่อกี้นี้ก็คือ46นะครับผมจริงๆอันนี้กระซิบก่อนเป็นการถ่ายหลังจากที่ดูละครเสร็จแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเร่งมากนะฮะแต่ว่าผมจะเอามาลงให้คุณได้ดูก่อนนะครับบริเวณของการดูเทเตอร์รอบๆนะฮะไทม์สแควร์ว่ามันเยอะมากหลายโรงนะฮะนี่ข้ามถนนมาอันนี้ก็จะเจออีกซอยหนึ่งนะครับผมซอยนี้ก็แบบเยอะมากเหมือนกันนะนี่ฮะนี่เป็นชื่อเรื่อง Operation นี่อยู่เรียงๆกันเลยนะถัดมาอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งชื่อว่า Stay Go นะครับผมนี่ฝั่งตรงข้ามเป็นเรื่อง Smash นี่ฮะอย่างนี้คนดูอย่างเราจะทำยังไงอะคือมันมีให้ดูหลายเรื่องมากๆเลยนะฮะนี่เราจะเห็นป้ายโฆษณาด้วยนะครับRomeo and Juliet นะฮะอันนี้ดีมากเพราะว่าเขาใช้เพลงฮิตมาเล่นนะฮะนี่คือ Lion King ครับอยู่มานานมากเรื่องนี้ก็น่าสนใจฮะและนี่ก็คือชิคาโกนะตั้งแต่ปี 1996 เลยเหรอโอ้โหยาวนานมากนะฮะนี่แล้วนี่ก็จะเป็นโรงละครแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับนี่ฮะแล้วนี่ก็เป็นโบชัวนะครับผมของ Broadway หลายๆเรื่องนะฮะนี่ฮะเป็นเรื่องฮิตๆนะครับผม The Book of Mormon Chicago ที่เราเห็นนะฮะมีนี่ The Wicked อันนี้เราเห็นภาพยนตร์ไปแล้วนะก็มาจากละครเวทีนะครับนี่เป็นของ Lion King นะฮะนี่เรื่องนี้ผมชอบมากแนะนำให้ทุกคนมาดูอัลลาดินนะครับผมนี่มีเดี๋ยวเขามีเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะ Michael Jackson The Experience ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะน่าดูมากนี่มีอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ Smash ที่เราไปดูโรงละครมานะครับผมนี่ออกมาเป็นแนวนี้นี่ Moulin Rouge นะครับเราก็ไปโรงละครมาแล้วนะ Harry Potter นะครับนี่โอ้โหและอีกเยอะแยะมากมายข้างล่างนี้นะฮะรู้สึกว่าจะอยู่ในโรงแรม Marriott ด้วยนะซึ่งแบบมันมีหลายชั้นมากโรงแรมนี้ใหญ่มากนะฮะใจกลางไทม์สแควร์เลยว้าวมีลิฟต์แก้วด้วยทุกคนดูดิทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโรงละครแล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มไปดูเนี่ยเราจะพาทุกคนนะฮะย้อนไปดูเรื่องย่อสั้นๆแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับใน Netflix ทั้ง4ซีซั่นก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูกัน
เรื่องราวของ Stranger Things ใน Netflix นะครับเริ่มต้นขึ้นที่เมืองเล็กๆที่ชื่อว่า Hoskin ครับซีซั่น1เนี่ยนะฮะเด็กชายที่ชื่อว่าวิลเนี่ยหายตัวไปอย่างลึกลับครับเพื่อนๆเขาก็ออกตามหากันนะฮะแล้วก็ได้ไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพลังจิตวิเศษฮะชื่อว่า Eleven นะฮะเธอเข้ามาช่วยตามหาวิลครับพร้อมกับการเปิดเผยว่าโลกนี้เนี่ยมีอีกใบหนึ่งที่เรียกว่าโลกกลับด้านหรือว่า Upside Down ฮะถึงแม้ว่าจะช่วยวิลออกมาได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย Eleven เนี่ยกลับหายตัวไปอย่างลึกลับซะเองซีซั่น2นะครับวิลเนี่ยกลับมาแล้วฮะแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยยังเชื่อมโยงกับโลกกลับด้านอยู่แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์นะครับที่ชื่อว่า My Flyer ฮะพยายามที่จะควบคุมร่างกายของเขาครับ Eleven เนี่ยรอดชีวิตแล้วก็ซ่อนตัวอยู่กับ Hopper ในป่าเธอเนี่ยก็เริ่มค้นหาตัวตนของตัวเองนะฮะแล้วก็ตามหาว่าแม่ของเธอคือใครสุดท้ายครับเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยก็ช่วยกันต่อสู้นะฮะEleven ปิดประตูโลกกลับด้านและก็ช่วยให้วิลเนี่ยกลับมาเป็นอิสระจากพลังช่วยร้ายได้สำเร็จครับซีซั่น3ครับเมืองฮอสกินดูเหมือนจะสงบนะฮะจนกระทั่งมีห้างใหม่ที่ชื่อว่า Star Coast Mall ที่นี่เองครับก็คือที่รัสเซียนะฮะแอบทดลองเปิดประตูไปยังโลกกลับด้านอีกครั้งเงามืดเนี่ยก็เริ่มคลื่นคลานกลับเข้ามาพร้อมกับ My Flyer ที่คราวนี้เนี่ยควบคุมร่างกายมนุษย์ได้ฮะรวมถึงบิลลี่นะครับก็กลายเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของซีซั่นนี้เกิดศึกใหญ่กลางห้างสัตว์ประหลาดรัสเซียและก็ทีมเด็กๆนะฮะรวมพลังกันต่อสู้แบบสุดมันเลยท้ายที่สุดนะครับ Eleven สูญเสียพลังไปอย่างลึกลับและ Hopper นะครับก็หายตัวไปจากการระเบิดของห้องทดลองเหมือนจะจบนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นของศึกใหญ่ครับผมซีซั่นต่อมาครับซีซั่นที่4ปริศนาที่เก็บไว้นะฮะเริ่มถูกเปิดเผยครับตัวไร้ใหม่ที่ทรงพลังและก็น่ากลัวที่สุดปรากฏขึ้นนั่นก็คือเวกนาฮะและเราก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ยก็คือเฮนรี่คริลเด็กชายที่เคยถูกทดลองแล้วก็มีพลังจิตที่รุนแรงมากๆนะฮะเรื่องราวของเฮนรี่และก็อดีตอันมืดมนของเมืองฮอสกินนี่แหละครับก็คือต้นกำเนิดของความสยองทั้งหมดและก็จะเป็นเรื่องราวหลักนะฮะของละครเวที Stranger Things The First Shadow ที่ผมเนี่ยกำลังจะพาทุกคนไปดูในวันนี้แหละครับผมทุกคนและนั่นแหละครับก็เป็นเรื่องราวนะฮะของ4ซีซั่นใน Netflix ว่ามีเรื่องราวเป็นยังไงสั้นๆนะอย่างที่คนได้เห็นไปนะครับผมและเรื่องราวของละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นการย้อนนะฮะเป็นเรื่องย้อนก่อนไปก่อนที่จะเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมันจะเป็นยังไงซึ่งมันจะเป็นส่วนของการเติมเต็มต่างๆนะของเรื่องราวซึ่งเราจะได้ชมกันตอนนี้แหละแต่อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะถ่ายไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องย่อที่สั้นของละครเวทีเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ดูภาพบรรยากาศคร่าวๆนะของละครเวทีเรื่องนี้ก่อนที่เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะตอนนี้ขอไปดูก่อนนี่คือบรรยากาศนะฮะก่อนเริ่มนะของเราจะได้ที่นั่งตรงกลางชั้นบนนะครับผมละครเวที Stranger Things The First Shadow นะฮะจะเล่าย้อนไปในปี 1959 ครับก่อนเหตุการณ์ในซีซั่นที่1นะฮะหลาย10ปีก่อนนั้นเมืองฮอสกินตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีครอบครัวหนึ่งที่ชื่อว่าครอบครัวคริลครับเขาเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาฮะเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ตัวเอกของเราเนี่ยก็คือเฮนรี่คริลเนี่ยก็คือเด็กชายวัยรุ่นที่แบบพยายามจะหนีจากอดีตที่เจ็บปวดนะฮะพร้อมกับพลังลึกลับบางอย่างในตัวที่เขาเองเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะตอนแรกเนี่ยเฮนรี่ก็เหมือนเริ่มจะปรับตัวได้ครับผมเขามีเพื่อนใหม่แล้วก็ยังได้แสดงละครเวทีของโรงเรียนด้วยนะฮะแต่แล้วครับสิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นครับมันมีคดีอาชญากรรมลึกลับเนี่ยหลายคดีเกิดขึ้นในเมืองฮะและเฮนรี่เนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาเองหรือเปล่าที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งจากเด็กชายธรรมดานะครับเขาก็กลายเป็นคนที่ต้องเผชิญกับพลังมืดบางอย่างฮะพลังที่เขาเองเนี่ยควบคุมไม่ได้แล้วก็แบบเริ่มจะเปลี่ยนเขาไปทีละเล็กน้อยฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของตัวร้ายที่เรารู้จักกันในชื่อของเวกนานั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวนะฮะของละครเวที Stranger Things The First Shadow ครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันสดๆนะฮะบนละครเวทีบรอดเวย์ระดับโลกแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนตอนนี้ครึ่งแรกคือจบไปแล้วนะครับผมสนุกมากหนึ่งเลยนะที่ผมรู้สึกว่าดีนะครับเขาจะมีการใช้สกรีนโปรเจคเตอร์นะฮะเข้ามาช่วยในเรื่องของฉากด้วยซึ่งมันบางฉากเนี่ยมันก็สมจริงฉากที่เหมือนแบบว่าเป็นถนนเปลี่ยวๆเป็นต้นไม้สีดำตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนจริงมากเลยครับผมอีกอย่างนึงเนี่ยคือมันจะมีตัวละครมาแบบ
เดินมาอยู่ข้างๆอ่ะเหมือนจะมีคนมาฉายไฟฉายเหมือนหาอะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากเกิดเรื่องราวขึ้นมาเขาจะมีแบบว่าใส่ชุดกาวอ่ะเขาก็จะมาฉายแล้วก็เล่นกับคนดูแล้วก็แต่ละฉากคือมันทำให้เราตกใจแล้วก็อยู่ในระทึกขวัญน่ะมันแบบทำให้เราตกใจได้จริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบเฮ้ยอะไรอย่างนี้เลยนะฮะหลายอย่างมากแค่ครึ่งแรกรู้สึกว่าแบบหลายอารมณ์มากรู้สึกทึ่งรู้สึกทึ่งในฉากรู้สึกทึ่งในการแสดงรู้สึกมีส่วนร่วมในเรื่องแบบทุกตอนตั้งแต่ต้นจนมาถึงกลางเรื่องนะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักก่อนดีกว่าครึ่งแรกก็รู้สึกว่าแบบขนลุกมากกับการแสดงแล้วหลายๆอย่างนะครับโอ้ยทุกคนจบไปแล้วนะครับผมสำหรับพาร์ท 2 นะฮะมันจะเป็นเรื่องราวของการเกิดก่อนนะเป็นเล่าย้อนกลับไปเหมือนแบบเป็น First Shadow อะว่าทำไมเฮนรี่มาจากไหนอะไรเงี้ยคือเหมือนเล่าย้อนไปเหมือนเป็นจุดกำเนิดของเรื่องราวอะไรเงี้ยฮะแต่ว่ามันก็ยังไม่จบนะแล้วตอนทิ้งท้ายของตอนนี้ก็คือว่าแบบเหมือนเป็นไอคอนของ Netflix อะว่าให้ติดตามตอนต่อไปแบบ next episode ซึ่งน่าจะปูไปที่ซีซั่น 5 นะฮะของละครของซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็นี่ทุกคนกำลังออกจากโรงไปนะตอนนี้สิ่งที่ผมรู้สึกชอบในซีรีส์นี้เลยนะมันจะมีฉากหนึ่งที่เด็ดมากๆเป็นฉากแบบว่า slow motion เว้ยเขาจะเล่นกันอยู่บนชั้น 2 ระหว่างเฮนรี่กับแพดดี้แล้วก็ดร.มาร์ตินในเรื่องนะฮะเหมือนโดนปล่อยพลังอ่ะแล้วแบบว่าแพตตี้อ่ะเขาก็ได้ตกมาจากชั้น 2เป็นเหมือนแบบว่าเหมือนมันพังลงมาแต่เป็น slow motion แล้วลอยแบบเป็น slow motion ซึ่งเป็นคนแสดงจริงๆต่อหน้าเราเลยครับทุกคนแบบทำได้ไงวะแล้วเราไม่เห็นสลิงเลยอ่ะทำได้ยังไงไม่รู้อีกเพลงหนึ่งก็คือว่าจุดที่มีปีศาจของเรื่องนะครับผมเขาทำไอตัวที่มันเป็นปีศาจออกมาเว้ยเรารู้แหละว่ามันเป็นของปลอมแต่ว่ามันใหญ่เต็มเวทีมากแล้วหัวมันขยับได้ทุกคนต้องมาดูสรุปโดยรวมก็คือว่าทุกคนก็ต้องมาดูนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะรู้สึกว่าตอนนี้ในเว็บไซต์นะเขาจะจองเต็มไปจนถึงช่วงของเดือน September กันยาประมาณนั้นนะฮะก็รีบจับจองโอกาสมาดูกันได้นะครับไม่แน่ใจว่าจะมีการขยายเพิ่มเติมหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะตอนนี้เล่นไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปดูซิลวาเนียนะหรือว่าของที่ระลึก Merchandise นะฮะของ Stranger Things the Musical อันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนนะฮะก็จะได้อันนี้อยู่แล้วนะเป็นแบบว่า Playbill ของแต่ละละครนะครับซึ่งผมก็แอบสะสมไว้เหมือนกันนะเนี่ยอย่างเช่น Stranger Things มันก็จะมีเหมือนกันแบบนี้นะฮะ The First Shadow เห็นไหมเป็นเหมือนบอกว่าแบบใครเล่นยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะมีเหมือนโปรโมทเรื่องอื่นๆด้วยอะไรอย่างนี้มีนักแสดงมีแบบว่าเป็นเครดิตให้นะครับผมประมาณนี้อันนี้1อันแล้วที่ทุกคนจะได้เป็นที่ระลึกนะฮะแล้วก็นู่นเลยมันก็จะมีหลายอย่างให้ซื้อนะครับผมรู้สึกว่าจะมีเสื้อยืดสวยมากค่ะทุกคนกับกระเป๋าหมวกนะฮะผมอยากได้เสื้อยืดมากๆเลยมีสีดำกับสีแดงนะที่เห็นอยู่อยากสรุปผมเอาเสื้อมาตามกันได้นะครับผมจริงๆมันไม่สามารถเข้าไปซื้อได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาดูใช่ไหมเพราะฉะนั้นมาดูครั้งนึงมันก็ต้องซื้อเก็บไว้ฮะกลัวเสียดายทีหลังเนาะผมมีเบื้องหลังด้วยเป็นแบบแซมเปิลนะฮะไปดูกันเลยว่าเบื้องหลังเป็นยังไงซึ่งถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆเนี่ยนะฮะก็สามารถดูได้ใน Netflix ความยาวประมาณ1ชั่วโมงมีให้ดูเลยนะก็ถือว่าแบบเขาทุ่มเทกันทำงานมากๆนะฮะรู้สึกว่านักแสดงจะมีคนนะ35หรือ38คนประมาณนั้นยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมาดูนะฮะก็เรามาอยู่หลังเวทีแบบทางออกนะฮะมาแอบรอเหมือนแบบว่าเจอนักแสดงที่เล่นละครเวทีของวันนี้นะฮะเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็ขอลายเซ็นอยู่นะฮะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราขอลายเซ็นกันดีกว่าOh, right here. Oh my gosh, you're here. Oh, this is so cool. This is a Thai fan. That's so cool. I'm Dora. My Yeah. name's Dora Dolphin. I play Karen Childress in Yeah. Stranger Things The First Shadow. And we just did our last preview before opening night tomorrow. Oh, really? Yeah. Oh, I didn't know that. Yes, so this is our last preview, and I'm just so grateful to be in Anything Stranger Things. And yeah, thank
Thank you for coming. Thank you. I'm really glad that it's the last preview and then tomorrow night. Congrats. Thank you so It's much. amazing. Thank you. Woo! All right. Woo. This side. Yes, here. Please sign. Bye. Have a great Right. night. Congrats. Dora Dolphin นะฮะได้มาแล้ว ต่อไปเราจะเจอตัวเอกของเรื่อง Dr. Brenner. Hi, how are you? May I film you a little bit? Yeah, absolutely. Cool. Cool. Hey. Dr. Brenner. All right. Yeah. Broadway. He's from Thai fan. Oh, wow. Say hi. Hey, This is the everybody. last. Yeah. What's your name? Tommy. Tommy. Nice Nice to to meet you, meet Tommy. you. Nice to meet you, everyone. Tomorrow is the first opening night. We got opening night tomorrow night. Congrats. May I have Thank you your so much. signature? Absolutely, Tommy. Cool. Well, I hope you had a great time. I really had a great And, time. season Thank you 5 so should be much. amazing. So. Right, and a picture. Thank you so much. course, nice to meet you, Tommy. Have a Nice to good meet you. Hey, Thailand. คนนี้มานะครับ แล้วก็เมื่อกี้เป็นของคนนี้ Here you go. Come to the show. Come to the show. Woo! And a signature tablet. We stage show right มาแล้ว Friends, appreciate y'all being here. Thank you so much. Hi, everybody from Thailand. This Yes. is Bert Swanson playing James Alford Jr. Come see our show. Have some fun. Cool. Excellent. Here you go. From New York, come see us, baby. Woo! Thank you. Thank you. Great job. Thank you. และรอบที่เราไปดูกันนะฮะ ก็คือรอบพรีวิววันสุดท้ายนะครับผม เพราะว่าวันถัดไปเนี่ยก็คือวัน Opening Night แล้ว พิเศษมากๆ นอกจากนี้ผมก็มีความรู้สึกของผู้ที่ได้ชมมาฝากกันด้วยครับ That was crazy. Oh my god! What did I just watch? Blew my mind. Felt like I was in the show. There was like an explosion. When the mind flayer just dropped in, I was actually going insane. And then I was like, oh my god. Made me almost pee myself. I had to put my hair up because I was sweating. An emotional roller coaster. We were on the edge of our seat. Genuine jaw drop. Best Broadway show I have ever seen. My world is turned upside down. I had my mind flayed. It's a must watch. Please come see this. The best show I've ever seen on Broadway. นั่นแหละครับยังไงใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าแบบอยากมาดูละครบอร์ดเวย์เรื่องไหนยังไงนะฮะหรือว่าเคยมาดูนะฮะหรือว่าตั้งใจจะแบบเฮ้ยฉันจะต้องไปดูเรื่องนี้ให้ได้ที่นิวยอร์กอะไรเงี้ยฮะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วก็ถ้าชอบอะไรตรงไหนยังไง ก็บอกกันมานะครับผมจริงๆอ่ะคอมเมนต์ทาง YouTube ก็ได้หรือว่าจะไปที่ Instagram ของเราก็ได้นะครับทอมมี่ที NYC เนาะจบไปด้วยบรรยากาศของ Times Square เจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้วครับสวัสดีครับวู้ปอรอท้ายคลิปอีกนะฮะ คือวันนี้ในคลิปเราไม่แน่ใจว่าดูเร่งรีบหรือเปล่า แต่ว่าเราเร่งรีบจริงๆ ความจริงก็คือแบบรีบจริงๆนะครับ เพราะว่าที่จอดรถตรงนี้มันหายาก เราก็ไปจอดอยู่ตรง Rockefeller ซึ่งก็ห่างไปแบบนิดนึงอ่ะ ซึ่งมันก็ไกลอยู่แล้วก็เดินมาอีก 15 นาทีนะครับผมแล้วก็เนี่ยพยายามไปถ่ายให้คุณได้เห็นบรรยากาศของ Times Square อะไรอย่างนี้นะจนแบบว่าใกล้จะถึงเวลาที่ละครจะฉายก็คือแบบอีก 5 นาทีอะไรเงี้ยเราก็ไปอยู่หน้าโรงละครพอดีทำดีที่สุดนะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศเนาะถึงแม้ว่าแบบอาจจะถ่ายข้างในละครให้ดูแบบไม่ได้เป๊ะๆนะครับแต่ก็นี่แหละพยายามจะหาอินเสิร์ตแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ได้ฟังกันนะครับผมคุณจะได้เห็นบรรยากาศของถนนบรอดเวย์แล้วก็โรงละครบรอดเวย์ใน Times Square ที่นิวยอร์กนะฮะรวมถึงบรรยากาศเรื่องราวของ The Stranger Things The Musical ด้วยนะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบนะ